อบไม่ได้โดนลงโทษปลาอะไรมีสองหน้าปลาทูน่าถูกต้อง ไม่มีกระดูกแต่ลุกได้ตะเกียบผิดขนถูกต้อง ไข่อะไรที่เหนียวที่สุดไข่ไก่ผิดไข่เน่าผิดไข่เค็มถูกต้อง สวรรค์คู่นรกน้ำตกคู่อะไรน้ำตกคู่ภูเขาผิดภูเขาผิดเกี่ยวผิดเขาเขียวผิดใครรู้คอมเมนต์บอกหนูหน่อยตอนนี้ขอไปล้างหน้าก่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ทุกคนโชคดีตลอด